โดยธรรมชาตินั้นผู้แข็งแกร่งย่อมอยู่รอดชีวิตต่อไปแต่ว่ามีการเข็นฆ่าเพื่อความอยู่รอดการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของชีวิตมีสัตว์อีกไม่กี่สายพันธุ์ที่สามารถเป็นผู้อยู่เหนือห่วงโซ่อาหารเอาตัวเองรอดจากการเข็นฆ่าการทำลายล้างกันและกันสัตว์บางสิ่งบางอย่างนั้นต้องตกอยู่เบื้องล่างไปถูกให้เขากัดกินเป็นห่วงโซ่อาหารเองแต่มีสัตว์อยู่ไม่กี่ประเภทครับที่ว่าจะจัดมาให้เหมือน5ประเภทที่ได้รู้และเข้าใจว่าสัตว์เหล่านี้ไม่ค่อยจะถูกเป็นผู้ถูกล่านะเป็นผู้ล่าซะส่วนมากอาจจะตายไปโดยภาวะธรรมชาติสูญเสียเป็นธรรมชาตินั่นเองจะมาดูตัวอย่างนี้ต่อไปนะครับอย่างแรกแล้วเรามาเจอศึกษากับปลาวาฬเพชฌฆาตเป็นปลาวาฬที่ว่าปีอยู่เหนือห่วงโซ่อาหารอยู่ในท้องทะเลอยู่กันรวมเป็นฝูงเป็นกลุ่มสามารถออกล่าสัตว์ต่างๆได้เป็นปลาฉลามไม่อาจจะต่อกรต่อปลาวาฬเพชฌฆาตนี้ได้เพราะว่ามีความเฉลียวฉลาดออกล่าที่เป็นกลุ่มปลาวาฬที่ใหญ่กว่าปลาวาฬสีเหมือนก็ไม่อาจจะต้านทานของปลาวาฬเพชฌฆาตนี้ได้เพราะว่าการออกล่าแต่ละทีเนี่ยเขาเรียกว่าจะไม่ใช่ว่าหมาหมู่นะเขาเรียกว่าเป็นปลาหมู่สามารถต่อกรกับปลาวาฬเพชฌฆาตหรือสัตว์เล็กสัตว์น้อยไม่อาจจะรอดจากสู่การโจมตีแต่ละครั้งของปลาวาฬเพชฌฆาตได้นะครับมาถึงทุ่งหญ้าสวรรค์แอฟริกามาถึงแอฟริกาเราคิดจะถึงสิงโตหรือเสือชีต้าหรือนักล่าต่างๆนั้นแต่ว่าเราไม่นับเพราะว่ามีสัตว์อย่างที่ว่าฮิปโปเปโตนัสเป็นสัตว์ที่รูปร่างท้นๆแต่ว่ามีกรามที่ยิ่งใหญ่ที่กรามที่แข็งแรงสามารถกัดต่อสัตว์ทั้งหลายที่มาทำร้ายได้นัดสิงโตหรือแรดที่มาทำร้ายก็ไม่อาจต้านทานต่อคมเขี้ยวคมฟันได้ก็สามารถรอดจากการเป็นผู้ถูกล่าแต่ยังไงก็ดีฮิปโปเปโตนัสก็ยังเป็นสัตว์ที่ว่ายังเล็กกว่าช้างนั่นเองทางแอฟริกาก็ไม่สามารถต่อกรสู้พละกำลังของช้างป่าได้แต่ก็พยายามรอดต่อการเป็นผู้ถูกล่านั่นเองทำให้ฮิปโปเปโตนัสเป็นอยู่เหนือห่วงโซ่อาหารเป็นสัตว์ที่อยู่เหนือไม่เป็นผู้ถูกล่าครับสัตว์ต่อไปที่เราจะนำเหนือคือเสือโคร่งไซบีเรียนเสือโคร่งไซบีเรียนมีโคนามใหญ่โตขนาดใหญ่มากขนาดความยาวของลำตัวยาวถึง3 เมตรนะเสือโคร่งนี้มีความใหญ่ด้วยความใหญ่ของมันนะไม่สามารถเป็นผู้อยู่เหนือห่วงโซ่อาหารทั้งปวงขนาดหมีสีน้ำตาลที่มีความใหญ่แล้วหรือหมาป่าที่ออกล่าเป็นฝูงก็ไม่กล้าที่จะต่อกรกับเสือโคร่งไซบีเรียนได้ทำให้เสือโคร่งไซบีเรียนนี้เป็นสัตว์ที่ยิ่งใหญ่อยู่ในเทือกเขาไทก้าทำทอดตัวยาวถึงประเทศจีนเป็นสัตว์ที่มีความแข็งแกร่งอยู่เหนือห่วงโซ่อาหารของสัตว์ทั้งปวงนั่นเองนะครับสัตว์ต่อไปที่เราจะนำเสนอก็คือเป็นญาติของตะกรวดตัวเฮียบ้านเรานั่นเองคือมังกรโคโมโดเป็นสัตว์อาศัยอยู่ในเกาะโคโมโดประเทศอินโดนีเซียหรือตั้งชื่อเกาะเลยเป็นสัตว์ที่ตระกูลสัตว์เลื้อยคลานนั่นเองมีน้ำลายเป็นพิษเมื่อสัตว์ใดถูกกัดเข้าไปแล้วก็จะเกิดอาการเจ็บป่วยก็ต้องสัตว์มังกรก็ค่อยย่องติดตามจนสัตว์นั้นเสียชีวิตก็กัดขย้ำกินเห็นสภาพต่างๆไม่ว่าเก้งกวางหรือควายป่าเคยเห็นภาพว่าเมื่อถูกกัดงับไปที่แขนที่ไหนขาที่ไหนก็เกิดการสลึมสลือเข้าไปทำร้ายแล้วก็กัดกินจนสัตว์นั้นทำให้มังกรโคโมโดเป็นสัตว์อยู่ในโซ่อาหารนั่นเองนะครับสัตว์ต่อไปที่เราจะนำเสนอคือหมีขั้วโลกเป็นสัตว์อยู่เหนือห่วงโซ่อาหารทั้งปวงอยู่ในขั้วโลกเหนือเรียกว่าล่าพวกแมวน้ำหรือสิงโตทะเลก็ไม่อาจสู้ต่อกรสู้ปีโน่ขั้วโลกได้แต่ทุกวันนี้มีขั้วโลกอยู่รอดความลำบากว่าเกิดภาวะโลกร้อนน้ำแข็งละลายบางครั้งเกิดความอดอยากก็กัดกินพวกเดียวกันก็มีเนี่ยเป็นลักษณะใหญ่เป็นสิ่งที่ออกล่าเป็นความน่ากลัวเขาว่าเคยเอามาเลี้ยงก็เป็นสัตว์ที่ว่าเลี้ยงไม่เชื่องแต่สัญชาตญาณของความเป็นผู้โหดร้ายเชื่องไงก็ไม่เชื่องไม่เหมือนสัตว์อย่างอื่นที่จะเลี้ยงเชื่องเหมือนแมวเหมือนหมาได้แต่ว่าเป็นสัตว์ที่อยู่ในห่วงโซ่สัตว์ทั้งปวงเป็นผู้ไม่ถูกล่าเป็นผู้ล่าอย่างเดียวนั่นเองคือว่าหมีขั้วโลกที่เราจะนำเสนอต่อไปนะครับสัตว์ประเภทต่อไปที่อยู่ในห่วงโซ่อาหารคือนกอินทรีนกอินทรีเนี่ยเป็นนกเป็นหลากหลายสายพันธุ์นกอินทรีทะเลนกอินทรีทองหรือนกอินทรีอยู่ในป่าทุ่งภาคเป็นลักษณะเป็นสัตว์ที่มีความน่ากลัวบินในท้องฟ้าเมื่อเจอเหยื่อก็จะโฉบลงมาจับเหยื่อนั้นมากินอาหารไม่ว่าลูกเสือไม่ว่าหมาจิ้งจอกหรือหมูขอให้มันได้เจอบางครั้งเจอกวางภูเขาอินทรีทองเจอกวางภูเขาอยู่ในก็จับกวางหิวโยนลงมาจากหน้าผาแล้วก็ลงมาฉีกเนื้อกินด้วยความที่กรงเล็บมันแข็งกร้าน่ากลัวนะไม่ว่าสัตว์อะไรมาอาจเพาะพ้นเงื้อมมือของนกอินทรีได้นกอินทรีมีสัตว์ที่อายุยืนอายุยาวนานมากนะโด
พยายามที่เคยผ่าอายุ40 ปีจะเกินการเล็บจะงอยปากก็จะผลัดกันเขาเรียกว่าเป็นสัตว์ที่น่ากลัวมีกรงเล็กทรงพลังออกล่าสัตว์ไม่ว่าที่ไม่มีแบ่งประเภทเป็นยิวนกกินสัตว์น้ำนกอินทรีกินล่าสัตว์น้ำไม่ว่างูทะเลงูพิษกลางทะเลว่าปลาสัตว์น้ำล่าปลานกอินทรีขาวของอเมริกาเป็นสัตว์น้ำกินสัตว์ปลานั่นเองส่วนนกอินทรีประเภทหนึ่งอินทรีทองเป็นนกอินทรีที่มีความใหญ่ที่สุดสามารถโฉบนะเด็กลูกหลานข้ามคาเราคงลูกหลานระวังดีมันโฉบยกเด็กยกคนขึ้นมาได้เป็นภาพที่เราเห็นว่ายกเด็กลูกหลานกำลังไปเที่ยวพอดีพ่อแม่ได้เห็นซะก่อนตะโกนไล่ไม่งั้นเสร็จนกอินทรีทองตัวนี้เนี่ยมันจะขึ้นจะยกขึ้นเดี๋ยวแล้วพอดีดินเสียงก็ปล่อยลูกลงมาเพราะว่าอันตรายน่ากลัวนี่คือนกอีวาเป็นอินทรีนั่นเองครับตอนนี้เราก็จัดประเภทสัตว์อยู่เหนือของโซ่อาหารนั่นเองให้เราดูว่ามันจะมีความแข็งแกร่งอย่างไรก็ดี แต่สัตว์นั้นก็ไม่อาจปูดพ้นเงื่อมมือของมนุษย์เองมนุษย์คือสุดท้ายก็มนุษย์ก็คือเป็นผู้อยู่เหนือของโซ่อาหารทั้งปวงแต่ว่าโลกจะร่มเย็นได้ต้องอยู่ด้วยความเมตตาปราณีด้วยกันนี่เองถ้าขาดความเมตตาก็หาความสันติภาพในโลกนี้ไม่ได้ถึงเราจะเป็นผู้แข็งแกร่งถ้าเรามีเมตตาทุกสิ่งทุกอย่างก็มีความสงบร่มเย็นเองก็สนใจคลิปนี้ก็ให้ชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ